ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้กูกับผมนะครับ First TK Gamer นะวันนี้ผมก็จะมาเล่น Pokemon Unite เหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่ได้ทำมานานมากอัปเดตมีเยอะมากนะฮะไม่ได้เล่นนานมากเลย Pokemon Unite ทำอะไรนะโอเคนะรับไปก่อนเคได้เงินมาเยอะนะเอาก่อนนะดูอีเวนต์อะไรบ้างนะโอ้โหอุ่นเครื่องเล่นเงินแล้วแล้วก็มีอัปเดตเหรียญตาด้วยนะจะทำให้แบบอันนี้จะเป็นเหรียญตาแล้วก็จะเป็นไอเทมมีเงินไหมนี่เงิน220เอาเหรียญสนับสนุนก่อนไปครั้งแรกได้เดี๋ยวสนับสนุนโอนิซุคุนิอีก2 ครั้งได้นิโดรานนิโดริน่าโอ้โหไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แล้วก่อนงั้นกลับแล้วผมก็จะไปที่จดหมายเผื่อจะมีเผื่อทาง GM จะส่งอะไรมาให้ไม่ได้ส่งอะไรเลยอีเวนต์รายวันอันนี้แคมเปญแจกพลังงานกดขึ้นเราไปเล่นกันเลยรอบนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเล่นอะไรเดี๋ยวผมมาลงเล่นกันดีกว่าเอาหมดธรรมดาดีกว่าอันนี้หมดธรรมดาไปก่อนอันนี้ยังไม่ลงนะกดเลยโอเคนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นใครดีกาเซียนะวันนี้ยังกาเซียดีนะใครดีฮะอันนี้ผมจะมาเล่นใครดีนะผมไปฝึกซ้อมใครดีมาแล้วนี่ป่าแล้วเดี๋ยวผมเล่นแป๊บนึงนะไอเทมด้วยไอเทมก็ดีเอาตกกระหน่ำถ้าดาวตกกระหน่ำไม่สามารถล้านมอนเตอร์มอสอย่างทันเดอร์โรตอหรือเต่าก็ได้แต่ว่ามันเอาไว้มันพูดได้ใจมากโอเคมาเริ่มนะไปอย่างแรกต้องลมหายใจมาก่อนนุกไม่ป่าโอเคเดี๋ยวป่าเองก็ได้น้องไม่ป่าน้องไม่ยอมป่าเดี๋ยวจะพายุหมุนแล้วชึบตู้ได้ไปชนด้านล่างก่อนด้านล่างไม่ไหวมาแล้วด้านล่างรับไปซะเอ็กตีนสปีดอีวุยมา
เมื่อกี้เครื่องเข้าไปแล้วโอ้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยพึ่งเกิดพึ่งเข้าไปหาพึ่งเลยตามมันไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวไปช่วยวัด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 มาแล้วเรือเจ็ดลุยวันนี้เลยนิวเคลียร์ตีหลังเลยเรือเก้าจะโหดมากเรือแปดเฮ้ยอย่าทำอะไรอย่าทำอะไรวาตายที่ละกะโอเคถอยไม่ไหวกลับมาก่อนนิเซียได้ไม่กินสปีดตอนนี้สตาร์ทแล้วไม่ไหวหรอกลุกมาโอ้จะตายไม่ไหวตายไม่ไหว3 ลุม 1แถมอยู่หน้าบ้านด้วยไฟโลกไม่โดนตายเลยนะเดี๋ยวไปช่วยล้างก่อนล้างไม่ไหวเลยให้ฟาร์มป่าก่อนดีกว่าใช่อันติมันจะได้ไปกินไปช่วยได้ครับโอ้โหล้างไม่ไหวล้างมึนไม่ได้อันติอย่างนี้นะคิวเข้าเฮ้ยมาแล้วอันนี้ไปไหนเลยเฮ้ยนิวเคลียร์ตีนสปีดยังไหวไปแล้วจ้าไม่ไหวแล้ว4-1นี่4-1ไม่ไหวหรอกเฮ้ยดูล่างทำไมข้างบนดูล่างหน่อยล่างไม่รอดล่างบ้านแตกแน่เฮ้ยยังไม่แตกเหลือนิดนึงมาแล้วชนะโอ้โหบ้านแตกเลยโอ้โหไม่มีใครดูล่างเลยไปทำไมข้างบนเอามาจบละมาล่างไปข้างบนทำไมกันเยอะเลยไม่มาล่างตัวตนอย่าไม่ไหวหรอกตามต่อแล้วก็ไปช่วยด้านบนต่อตามไปยาวๆอย่างเรียกทำดีตรวจไม่ไหวมั้ยน่ะใครดูได้เลยแต่มันก็ไม่มาได้อยู่แล้วแหละลูคาโยเยี่ยมลูโคลินตัวนี้แหละได้เวลาชุดโกแล้วเก่งกล้ามาชุดให้ได้ไม่ได้อีกนั่นวิ่งกระโดดสตาร์ท
ล่างก็ได้ไม่เป็นไรโอ้เอลดีโอเคเยี่ยมห้าสปีดโอเคเยี่ยมมากวันนี้แล้วก็ปั๊บไปบูมบนไปกันเอาคันเดอร์เยี่ยมโอ้ทำดีไปด้านบนต่อตูมมันติดมาก็ตายอยู่แล้วล่ะไปบนต่อไปตรงกลางก่อนดีกว่าตูมฟาร์มกุ้งสเกลจิงก้าน้อยจิงก้าทำแม็กลุมทำแม็กต้องทำแม็กจันทั้งจันมีคนกลับบ้านก่อนเราไปช่วยกับทันเดอร์เฮ้ยทันเดอร์มันไม่มีคนตีโอ้โหทันเดอร์นี่ทันเดอร์จำไว้ดีพายุฝนดาวตกไประวังไซโร่ไม่ไหวไซโร่ห้าวเกินไปเยี่ยมไปบอลไปลันดินบอลด้านบนมีการชิลกาขายด้านบนด้วยโอ้มันยิงกันตลอดขึ้นได้กลับกลับบ้านข้างบนชี้ก็ไปขึ้นมาข้างบนลงมาไปรีมาแล้วยิงกันตีมาขึ้นเข้าไปเราไปตีลูกค้าเดี๋ยวเอาความนี้ด้านหลังนะคะได้ก่อนเฮ้ยอย่าเอาลูกป้าไปตบไปดิอารมณ์แบบพลาดอยู่ไหนพิกันต้าแม็กเฮ้ยคาเม็กนี่ไงอะไรซะเยี่ยมโอเคนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะฮะเดี๋ยวไปก่อนนะบายเจอกันใหม่อาจจะเป็นผมมาอยู่ไหนหรือซอสชีก็ได้ไปละจริง